ดูตรงนี้จุดสุดท้ายครับไม่มีก็คือคุณอาจจะกลับบ้านปลาอะไรวะกัดครับกัดตบเลยแต่สงสัยแล้วนะทำไมไม่อยู่ปลาอะไรทักทายกันอย่างนี้เลยมาแล้วประตูแล้วโอ้ไปแล้วนะยึดหัวแล้วเอาเอียงพอดีงานเป็นเอียงเลยมาต่ออีกครับอาการนี้กลับมาอีกแล้วจะไปนอนโรงพยาบาลแล้วไปข้าวหาทำไม่เอาคืออะไร
รียกเสียหรือว่าเรียกสีอ่ะกัดดีแต่แล้วไม่กัดก็ปล่อยอย่างนี้ตั้งเสียงการของใหญ่ดีกว่าดูเล่นไปก่อน
ส่หมดตรงนี้โอ้โหมีกัดตกยากมาครับแก้มถามครับยากกัดเย็นเสียงต๊บๆแต่อยู่นี่ก็สีส้มมันก็ไม่บอกแก้มถามครับพอได้สีสเก็ตใส่รามพาครับตัวนี้กบยาวตัวนี้เป็นทำไมเดี๋ยวให้ดูครับใส่รามพาตัวนี้กบยาวเป็นบล็อกนี้ทำไมครับจะสีสวยลวดลายสวยแต่ว่าก็สไตล์ยางพาราลาฟิด้ากับโซฟี่ครับ มันไม่ค่อยดีครับมันไม่ค่อยเหนียวก็พอใช้ได้ครับโอเคครับนับ3ครับลมมากครับวันนี้นักตกปลาก็เยอะด้วยนะวันนี้แต่ตรงนี้ไม่น่าจะเข้ามากันได้นะไม่น่าจะได้เพราะตรงนี้ไม่ต้องเดินน้ำข้ามน้ำประมาณน้ำลึกหน่อยเข้ามาก็มีก้อนนักขึ้นได้กับปลาตัวนั้นปลาตัวนี้สีส้มแสบตาชอบเป็นอะไรที่โล่งๆนี่จะไม่มีปลาก็จะมีแต่เป็นตัวนี้ใบริ้วก็เป็นรูปวงรีใบไม้ทำเสร็จเมื่อคืนมั้งประกอบเมื่อเช้าก็เป็นตัวนี้เป็นบล็อกยางคืนไม่ใช่ยางคืนนั่งทำงานก็จุ่มเล่นไปตอนแกะครับยางมันไม่ดีมันไม่เหนียวมันก็เลยเสียลูกแต่มันก็พอใช้โอ้ลมลมเตี้ยครับลมแรงวันนี้เหลือตัวเดียวนี่เลยชอบอยู่ในป่ากันนะป่าแยกก็ต้นไม้เยอะอะไรเนื้อกัดเนื้อปลา
ตัดให้ดู